Mr.
แบ่งมิสเตอร์พัทยา 2018 และเป็นตัวแทนหนุ่มไทยนะครับเข้าร่วมประกวดมิสเตอร์โอเชียนที่ปักกิ่งประเทศจีนในปี 2018 ด้วยนะครับนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดในปีนี้นะครับซึ่งเกิดจากความร่วมมือของบริษัท Star Fighter และสมาคมโรงแรมภาคตะวันออกขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 32 หมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดซึ่งจะมีความเข้มข้นอย่างมากในวันนี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านพบกับบุคคลสำคัญ2ท่านนะครับที่จะมากล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกวดในวันนี้ครับลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชขอเสียงปรบมือให้กับคุณลนิดารัตนชัยโชคครับเจ้าของสถานที่ผู้ใจดีของเรานะครับและขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอุปนายกสมาคมโรงแรมภาคตะวันออกคุณสันเพชรสุภบวรเสถียรครับทั้งสองท่านนะครับก็คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากทีเดียวนะครับในการที่ทำให้เกิดเวทีเพื่อค้นหาหนุ่มหล่อที่มีความสามารถรอบด้านมิสเตอร์พัทยาเฮลตี้กายชาเลนจ์ 2018 นะครับช่วงนี้นะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับได้กล่าวต้อนรับกล่าวถึงความสำคัญของการประกวดในครั้งนี้กับท่านผู้มีเกียรติและผู้ชมของเรานะครับขอเชิญคุณลนิดาครับสวัสดีค่ะดิฉันในนามผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมจัดงานประกวดมิสเตอร์พัทยา Healthy Guys Challenge 2018 ในปีนี้ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกและบริษัท Star Fighter ซึ่งจัดเป็นปีที่ 5 ในการคัดเลือกชายหนุ่มที่มีสุขภาพดีแข็งแรงเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์เมืองพัทยาให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยผู้ชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเข้าประกวด Mr. Ocean 2018 ในประเทศจีนในปีนี้เราได้รับความร่วมมือได้รับความสนใจจากชายหนุ่มจากทั่วประเทศคัดเลือกให้เหลือเพียง 30 คนและในวันนี้เราจะทราบกันว่าใครจะได้เป็นที่ 1 พร้อมทั้งรองทั้ง 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชต้องขอขอบคุณสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกเมืองพัทยาบริษัท Star Fighter และทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้และหวังว่าจะได้รับเกียรติให้จัดงานดีๆของเมืองพัทยาอย่างนี้ต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะครับถือว่าเป็นหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของพัทยาด้วยนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสันเพชรสุภวรรณเสถียรนะครับอุปนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกได้กล่าวถึงความสำคัญของการจัดประกวดในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับก่อนอื่นขอสวัสดีนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประกวดทั้งหมดนะครับท่านผู้จัดการทั่วไปนะครับของเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับคือก่อนอื่นในสมาคมโรงแรมไทยเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 แล้วนะครับก็จุดประสงค์หลักๆเลยเนี่ยที่สมาคมเริ่มจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้ทางคุณกบนะครับก็ได้ช่วยประสานแล้วก็ดำเนินงานต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับก็ยิ่งใหญ่แล้วก็เติบโตขึ้นทุกๆปีคือจุดหลักเลยคือเราต้องการประชาสัมพันธ์เมืองพัทยาเรานะครับว่าพัทยามีมากกว่าที่คุณคิดนะครับเรามีความหลากหลายก็เลยพยายามชูเรื่องสุขภาพคือพอยต์หลักๆก็คือ wellness and spa ก็คืออยากให้ทุกคนห่วงสุขภาพนะครับมาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ยังเน้นเรื่องสุขภาพนะครับอันนี้เป็นจุดประสงค์หลักเลยก็นอกจากเราจะดูแค่สุขภาพอย่างเดียวพอเราดูเรื่องบุคลิกภาพด้วยนะครับก็ทำให้เรื่องเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องการบริการก็พยายามจะให้เด็กหนุ่มทุกท่านเนี่ยที่เข้าประกวดเนี่ยสะสมสิ่งต่างๆที่ช่วยประชาสัมพันธ์เมืองพัทยาของเรานะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวระหว่างก่อนที่มาถึงวันนี้ไปหลายแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับอย่างเช่นหมู่บ้านช้างเนี่ยครับพยายามโฆษณาความเป็นไทยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้กับชาวต่างชาตินะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับก็หวังว่าคงจะมีงานดีๆอย่างนี้ตลอดไปขอแรงสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอให้กับมาลุ้นกันเป็นการประกวดในวันนี้นะครับMr. Healthy Guy พัทยา 2018 นะครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับและคุณสันเพชรก็จะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินมิสเตอร์พัทยาเฮลตี้การ์ชาเลนจ์ 2018 ขอเชิญทั้งสองท่านบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับมาพร้อมกับหนุ่มหล่อสาวสวยรุ่นเยาว์นะครับที่มีความสามารถอย่างมากทีเดียวนะครับการประกวดมิสเตอร์พัทยาเฮลตี้การ์ชาเลนจ์ 2018 เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่
32 ท่านผู้เข้าประกวดในปีนี้นะครับผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็มีการเก็บตัวทำกิจกรรมเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของพัทยา และพร้อมนะครับที่จะคว้าตำแหน่งชนะเลิศซึ่งเป็นตัวแทนของหนุ่มไทยไปประกวดมิสเตอร์โอเชียน 2018 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนด้วยนะครับและช่วงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 32 หมายเลขขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะพบกับผู้เข้าประกวดของเรานะครับในรอบแรกกับเสื้อมิสเตอร์พัทยาและชุดจากยูซัมนะครับเพื่อให้กรรมการได้ตัดสินแล้วก็คัดเลือกในลำดับต่อไปขอเชิญครับ หมายเลขแรกของเรา
พัทยาการ์เด้นรีบ็อกซ์ยูซัมสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการวัยรุ่นไทยและวัยทำงานสถาบันเสริมความงามกาลิต้าซารอนเดอร์วาเลนเซียลักเม่ห้องเสื้อไอรีนสมาคมโรงแรมภาคตะวันออกเซ็นทรัลเฟสติวัลบีชพัทยาครับเสื้อฟรังโกที่ 2 Max นะครับและขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเป็นอย่างไรครับตอนนี้เชียร์หมายเลขอะไรกันบ้างครับหลายหมายเลขมากทีเดียวตอนนี้หนุ่มๆทั้ง32ท่านกำลังตื่นเต้นอย่างมากทีเดียวเพราะว่าในรอบต่อไปจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ32หมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะถึงช่วงเวลาร้อนแรงของการประกวดมิสเตอร์พัทยาเฮลตี้กายชาเลนจ์ 2018 นะครับในช่วงนี้เราจะมาพบกับแฟชั่นโชว์จากลอริต้ากันบ้างเป็นการผ่อนคลายบรรยากาศผ่อนคลายอารมณ์ลุ้นกันก่อนที่เราจะกลับมาพบกับทั้ง32ท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและในช่วงนี้ขอเชิญพบกับแฟชั่นโชว์จากลอริต้าครับ Si je tombe amoureuse aussi souvent que j'ai faim, si je suis malheureuse à en mourir pour un rien, si quelques paires de chaussures me faire mon bonheur, et si quelquefois je suis à l'heure, si je suis déjà saoule à la moitié de ma pinte, et si je dis poutiou quand je vois un petit chien, si j'ai le monde à mes pieds quand je fais l'amour, et si le plus violent de mes pères fait piou. Je suis une fille, mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant. Je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous? Je suis une fille. Rendez-vous compte de ma vie. Je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je veux un château, j'épouse un vieux milliardaire. Et si je veux un bonnet pour mon anniversaire, si je rédige une thèse sur les garçons, et si quand je dis oui, ça veut dire non, si quand je dis non, ça veut dire oui mais pas vraiment, si je veux des violons et que même je le chante, si je passerai bien ma vie sous la douche, et si j'embrasse mon chien sur la bouche. Si je tombe amoureuse aussi souvent que j'ai faim, si je suis malheureuse à en mourir pour un rien, si quelques paires de chaussures me faire mon bonheur, et si quelquefois je suis à l'heure, si je suis déjà saoule à la moitié de ma pinte, et si je dis poutiou quand je vois un petit chien, si j'ai le monde à mes pieds quand je fais l'amour, et si le plus violent de mes pères fait piou. Je suis une fille, mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant. Je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous? Je suis une fille. Rendez-vous compte de ma vie. Je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je veux un château, j'épouse un vieux milliardaire. Et si je veux un bonnet pour mon anniversaire, si je rédige une thèse sur les garçons, et si quand je dis oui, ça veut dire non, si quand je dis non, ça veut dire oui mais pas vraiment, si je veux des violons et que même je le chante, et si je passerai bien ma vie sous la douche, et si j'embrasse mon chien sur la bouche. Que voulez-vous?
je tombe amoureuse aussi souvent que j'ai faim, si je suis malheureuse à en mourir pour un rien, si quelques paires de chaussures me faire mon bonheur, et si quelquefois je suis à l'heure, si je suis déjà saoule à la moitié de ma pinte, et si je dis put you quand je vois un petit chien, si j'ai le monde à mes pieds quand je fais l'amour, et si le plus violent de mes pères fait piou. Que voulez-vous, je suis une fille, mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant, je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous, je suis une fille, rendez-vous compte de ma vie, je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je veux un château, j'épouse un vieux milliardaire, et si je veux un bonnet pour mon anniversaire, si je rédige une thèse sur les garçons, et si quand je dis oui, ça veut dire non, si quand je dis non, ça veut dire oui mais pas vraiment, si je veux des violons et que même je le chante, si je passerai bien ma vie sous la douche, et si j'embrasse mon chien sur la bouche. Que voulez-vous, je suis une fille, mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant, je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous, je suis une fille, rendez-vous compte de ma vie, je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je tombe amoureuse aussi souvent que j'ai faim, si je suis malheureuse à en mourir pour un rien, si quelques paires de chaussures me faire mon bonheur, et si quelquefois je suis à l'heure, si je suis déjà saoule à la moitié de ma pinte, et si je dis put you quand je vois un petit chien, si j'ai le monde à mes pieds quand je fais l'amour, et si le plus violent de mes pères fait piou. Que voulez-vous, je suis une fille, mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant, je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous, je suis une fille, rendez-vous compte de ma vie, je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je veux un château, j'épouse un vieux milliardaire, et si je veux un bonnet pour mon anniversaire, si je rédige une thèse sur les garçons, et si quand je dis oui, ça veut dire non, si quand je dis non, ça veut dire oui mais pas vraiment, si je veux des violons et que même je le chante, et si je passerai bien ma vie sous la douche, et si j'embrasse mon chien sur la bouche. Que voulez-vous, je suis une fille, mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant, je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous, je suis une fille, rendez-vous compte de ma vie, je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je tombe amoureuse
heureuse aussi souvent que j'ai faim. Si je suis malheureuse à en mourir pour un rien. Si quelques paires de chaussures me faire mon bonheur. Et si quelquefois je suis à l'heure. Si je suis déjà sous la moitié de ma pinte. Et si je dis put you quand je vois un petit chien. Si j'ai le monde à mes pieds quand je fais l'amour. Et si le plus violent de mes pères fait piou. Que voulez-vous, je suis une fille. Mais dans les contes d'aujourd'hui, je suis la belle qui boit en dormant. Je suis la belle et la bête en même temps. Que voulez-vous, je suis une fille. Rendez-vous compte de ma vie, je suis la belle dans toutes ces histoires, surtout dans celle de la belle et le connard. Si je veux un château, j'épouse un vieux milliardaire. Et si je veux un bonnet pour mon anniversaire. ขอบคุณ Si je แฟชั่นโชว์จากลอริต้าด้วยขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบนายแบบของเราด้วยนะครับ โดยเฉพาะนางแบบรุ่นเยาว์ของเรานะครับได้เอาหลาย ๆ คนลุ้นนะครับว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นปรบมือให้เธออีกครั้งหนึ่งนะครับ และช่วงนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอุณหภูมิที่พัทยาจะร้อนขึ้นนะครับ I believe that the temperature in Pattaya is rising because now we are going to see 32 hot guys in swimwear presented by X Rock และในช่วงนี้ทุกท่านพร้อมไหมครับไหนใครพร้อมสำหรับรอบชุดว่ายน้ำของมิสเตอร์พัทยา Healthy Guy Challenge โบกไม้โบกมือให้ผมเห็นหน่อยเขาบอกว่าหลาย ๆ คนนะครับตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายร้อนขึ้นเรื่อยๆขอเสียงเฮดังๆต้อนรับชุดว่ายน้ำหน่อยและช่วงนี้ขอเชิญพบกับผู้เข้าประกวดมิสเตอร์พัทยาทั้ง 32 หมายเลขในชุดว่ายน้ำโดย X Rock ครับเริ่มจากหมายเลข 1 ปรบมือต้อนรับหมายเลข 1